สวัสดีค่ะวันนี้พลอยจะชวนเพื่อนๆทำเมนูเค้กใบเตยฝอยทองซอสมะพร้าวอ่อนค่ะเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่อร่อยมากๆเลยที่พลอยอยากให้เพื่อนๆลองทำกันค่ะเริ่มต้นเรามาทำซอสมะพร้าวอ่อนกันก่อนนะคะใช้กะทิค่ะ200กรัมพลอยใช้เป็นกะทิกล่องนะคะน้ำมะพร้าว150กรัมค่ะน้ำตาลทรายค่ะ50กรัม และแป้งกวนไส้ค่ะ30กรัมผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะจนหมดเม็ดแป้งก่อนที่เราจะใส่เนื้อมะพร้าวลงไปค่ะพอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะใส่เนื้อมะพร้าวลงไปเลยค่ะแล้วเปิดไฟค่ะคนผสมไปเรื่อยๆเลยค่ะสาเหตุที่พลอยใส่เนื้อมะพร้าวตอนนี้เลยนะคะเพื่อให้เนื้อมะพร้าวค่ะร้อนจนถึงข้างในเลยซอสของเราก็จะไม่เสียง่ายค่ะ พลอยจะคนไปเรื่อยๆเลยค่ะจนซอสได้ที่เลยพอได้เนื้อประมาณนี้แล้วนะคะปิดไฟค่ะใส่เนยเค็มผสมให้เข้ากันเลยค่ะพลอยจะนำไปใส่ชามนะคะแล้วก็แรปค่ะจนถึงเนื้อแบบนี้เลยแล้วนำไปแช่เย็นค่ะจนซอสเย็นสนิทค่ะซอสสามารถเก็บในตู้เย็นได้3-5วันนะคะเรามาทำเค้กใบเตยกันต่อเลยค่ะพลอยใช้ไข่แดงนะคะเบอร์2 4ฟองน้ำตาลทรายค่ะ40กรัมแนะนำให้ใช้เป็นน้ำตาลเบเกอรี่นะคะจะละลายง่ายกว่าแล้วก็ใช้ตะกร้อมือเลยค่ะผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยพอน้ำตาลละลายแบบนี้แล้วนะคะใส่น้ำมันลำข้าวค่ะ50กรัมกะทิค่ะ40กรัมน้ำเปล่าค่ะ30กรัม และผงใบเตย5กรัมค่ะพลอยทิ้งพิกัดผงใบเตยให้นะคะในคอมเมนต์ผงใบเตยละลายง่ายทั้งสีและกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะอยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้กันพอผสมเข้ากันดีแล้วนะคะใส่แป้งเค้กค่ะ100กรัมผงฟูค่ะ1ช้อนชาเกลือ1/4ช้อนชาร่อนทุกอย่างรวมกันได้เลยค่ะแล้วก็ผสมทุกอย่างนะคะให้เข้ากันจนหมดเม็ดแป้งเลย ขั้นตอนนี้เราจะไม่ผสมนานนะคะพอได้เนื้อประมาณนี้แล้วเราก็จะพักส่วนนี้เอาไว้ก่อนค่ะไปตีไข่ขาวกันต่อเลยใช้ไข่ขาวนะคะ4ฟองค่ะใช้เครื่องตีค่ะตีพอเป็นฟองหยาบๆแบบนี้นะคะเหมือนฟองสบู่ใส่ครีมออฟทาท่าลงไปค่ะครึ่งช้อนชาจากนั้นนะคะใส่น้ำตาลค่ะ50กรัมแบ่งใส่2-3รอบนะคะเราจะค่อยๆตีค่ะจนไข่ขาวของเราขึ้นฟูเลยตีที่สปีดกลางก่อนนะคะพอเริ่มฟูก็ปรับเป็นสปีดสูงได้เลยตีไปเรื่อยๆเลยค่ะขั้นตอนนี้สำคัญมากๆนะคะค่อยๆตีไปเรื่อยๆค่ะจนได้ยอดอ่อนแบบนี้เสร็จแล้วนะคะเราจะนำไปผสมกับส่วนแรกที่เราพักไว้ค่ะ แบ่งใส่นะคะประมาณ2-3รอบรอบแรกใส่ประมาณเท่านี้ค่ะเราจะผสมแค่พอเข้ากันใส่ครั้งที่2ประมาณนี้ค่ะผสมแค่พอเข้ากันเหมือนกันไม่ต้องเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเพราะจะทำให้รอบสุดท้ายของเราผสมนานขึ้นไข่ขาวของเราจะฝ่อซะก่อนค่ะค่อยๆนะคะใช้พายยางค่ะตะร่อมให้เข้ากันอย่างเบามือหมุนชามผสมช่วยด้วยก็ได้นะคะจะผสมกันได้ง่ายขึ้นปาดด้านข้างชามค่ะ ก้นชามผสมตะล่อมทุกอย่างให้เข้ากันจนไม่มีสีขาวๆเลยนะคะทำอย่างเบามือแต่ต้องรวดเร็วค่ะเราก็จะเช็คทุกอย่างนะคะว่าเข้ากันดีแล้วหรือยังพอได้แบบนี้แล้วเราไปเตรียมอบกันต่อค่ะวันนี้นะคะพอใช้ถาดขนาด8x8สูง2นิ้วค่ะจะปูกระดาษไขเฉพาะตรงก้นนะคะไม่ทาน้ำมันหรือเนยเทเนื้อเค้กของเราได้เลยค่ะ แล้วพลอยก็จะค่อยๆนะคะเกี่ยให้เนื้อเค้กเสมอกันใช้ไม้นะคะค่อยๆคนค่ะเพื่อไล่ฟองอากาศก่อนอบนะคะกระแทกพิมพ์สัก1 ครั้งเพื่อไล่ฟองอากาศค่ะพลอยวอร์มเตาอบไว้แล้วนะคะอบไฟ170องศาค่ะไฟบนล่างประมาณ30-35นาทีไฟและเวลาขึ้นอยู่กับเตาของเพื่อนๆอีกทีนะคะพอสุกแล้วนะคะนำมาพักในตะแกรงให้เย็นสนิทได้เลยค่ะ เราไปตีวิปปิ้งครีมกันต่อเลย วันนี้พลอยใช้วิปปิ้งครีมแบบ non dairy นะคะทนร้อนแล้วก็มีความหวานในตัวอยู่แล้ววิปปิ้งครีมเย็นจัดค่ะ200กรัมกลิ่นมะพร้าวน้ำหอมค่ะครึ่งช้อนชาใช้หัวตะกร้อนะคะตีให้ขึ้นฟูเลยค่ะถ้าเป็นวิปครีมแบบ dairy ผสมน้ำตาลไอซิ่ง20กรัมนะคะตีไปเรื่อยๆจนขึ้นฟูแบบนี้เลยค่ะพอเค้กเย็นสนิทแล้วนะคะพอจะนำเค้กมาสไลด์แบบนี้เลยค่อยๆทำไปเรื่อยๆค่ะ
เสร็จแล้วมาแต่งหน้าเค้กกันต่อบีบวิปปิ้งครีมให้ทั่วเลยนะคะเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามชอบเลยนะว่าจะทาซอสมะพร้าวหรือวิปปิ้งครีมหรือจะทั้งคู่ก็ได้พอได้แบบนี้แล้วพลอยก็จะโรยฝอยทองลงไปให้ทั่วเลยค่ะแล้วก็ตามด้วยวิปปิ้งครีมอีกครั้งหนึ่งปาดพอให้เรียบเสมอกันนะคะจากนั้นพลอยจะนำไปแช่เย็นให้เซ็ตตัวค่ะ พอเค้กเซตตัวได้ที่แล้วนะคะพอจะนำมาหั่นเป็น8ชิ้นค่ะเคล็ดลับในการหั่นนะคะเค้กต้องเซตตัวอย่างน้อยนะคะ2-3ชั่วโมงใช้มีดจุ่มน้ำร้อนค่ะหรือลนไฟแล้วก็ต้องใช้ผ้านะคะหรือกระดาษเช็ดมีดทุกครั้งที่หั่นค่ะแค่นี้นะคะก็จะตัดเค้กออกมาสวยแล้วค่ะ พลอยแต่งหน้าด้วยซอสมะพร้าวอ่อนที่เราทำไว้นะคะ แล้วก็แต่งเพิ่มด้วยทองหยอดไข่ปลาพลอยทิ้งพิกัดไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูเค้กใบเตยฝอยทองซอสมะพร้าวอ่อน เป็นอีกหนึ่งเมนูที่พลอยอยากแนะนำให้ลองทำเลยค่ะ เค้กใบเตยนุ่มๆนะคะเข้ากันดีกับซอสมะพร้าวอ่อนวิปปิ้งครีมแล้วก็ฝอยทองค่ะบอกเลยว่าอร่อยจริงๆค่ะใครลองทำแล้วแวะมาอวดผลงานให้พลอยชมบ้างนะคะสวัสดีค่ะวันนี้พลอยจะชวนเพื่อนๆทำเมนูเค้กเผือกมะพร้าวอ่อนครีมสดนะคะบอกเลยว่าเมนูนี้อร่อยมากๆเลยค่ะเริ่มต้นเรามาทำซอสมะพร้าวอ่อนกันก่อนนะคะใช้กะทิค่ะ200กรัมพลอยใช้เป็นกะทิกล่องนะคะน้ำมะพร้าว150กรัมค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ50กรัม และแป้งกวนไส้ค่ะ30กรัม ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะจนหมดเม็ดแป้งก่อนที่เราจะใส่เนื้อมะพร้าวลงไปค่ะพอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะใส่เนื้อมะพร้าวลงไปเลยค่ะแล้วเปิดไฟค่ะคนผสมไปเรื่อยๆเลยค่ะสาเหตุที่พลอยใส่เนื้อมะพร้าวตอนนี้เลยนะคะเพื่อให้เนื้อมะพร้าวค่ะร้อนจนถึงข้างในเลยซอสของเราก็จะไม่เสียง่ายค่ะพลอยจะคนไปเรื่อยๆเลยค่ะจนซอสได้ที่เลยพอได้เนื้อประมาณนี้แล้วนะคะ ปิดไฟค่ะใส่เนยเค็มผสมให้เข้ากันเลยค่ะพลอยจะนำไปใส่ชามนะคะแล้วก็แรปค่ะจนถึงเนื้อแบบนี้เลยแล้วนำไปแช่เย็นค่ะจนซอสเย็นสนิทค่ะซอสสามารถเก็บในตู้เย็นได้3-5วันนะคะเราไปทำเค้กเผือกกันต่อเลยพลอยใช้ไข่แดงนะคะเบอร์2 4ฟองค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ40กรัมแล้วก็ใช้ตะกร้อมือนะคะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะเราจะผสมจนน้ำตาลละลายนะคะไม่เหลือเป็นเม็ดๆเลยพอได้แบบนี้แล้วนะคะใส่น้ำเปล่าค่ะ30กรัมน้ำมันลำข้าวค่ะ50กรัมกลิ่นวานิลาค่ะครึ่งช้อนชาแล้วก็ผงเผือกหอมนะคะ10กรัมค่ะคอยทิ้งพิกัดให้ในคอมเมนต์นะคะเราจะผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ พอได้เนื้อประมาณนี้แล้วพลอยจะเพิ่มสีม่วงนะคะอีก1-2หยดค่ะเพื่อให้เค้กเผือกของเราสีสวยขึ้นแล้วพลอยก็จะผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะพอเข้ากันดีแล้วใส่แป้งเค้กค่ะ100กรัมผงฟูค่ะ1ช้อนชาเกลือค่ะ1/4ช้อนชาร่อนทุกอย่างรวมกันได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะจนหมดเม็ดแป้งเลยขั้นตอนนี้เราจะไม่ผสมนานนะคะพอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลยค่ะพอจะพักส่วนนี้เอาไว้ก่อนนะคะเราไปตีไข่ขาวกันต่อเลย ใช้ไข่ขาว4ฟองนะคะใช้เครื่องตีค่ะพอเป็นฟองสบู่แบบนี้ใส่ครีมออฟทาท่าลงไปค่ะครึ่งช้อนชาจากนั้นนะคะใส่น้ำตาล50กรัมค่ะแบ่งใส่2-3รอบนะคะเราจะค่อยๆตีจนไข่ขาวของเราขึ้นฟูเลยเริ่มที่สปีดกลางก่อนนะคะพอไข่เริ่มฟูแล้วเราก็จะปรับเป็นสปีดสูงค่ะตีไปเรื่อยๆเลยขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ค่อยๆตีไปเรื่อยๆค่ะต้นไข่ขาวของเราฟูแล้วก็ได้ยอดอ่อนประมาณนี้เสร็จแล้วนะคะพลอยจะนำไปผสมกับส่วนแรกที่เราพักไว้ค่ะพลอยจะใส่ครั้งแรกนะคะประมาณนี้ค่ะผสมแค่พอเข้ากันไม่ต้องให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะพอผสมได้ประมาณนี้แล้วพลอยก็จะใส่ที่เหลือลงไปค่ะค่อยๆตาร่อมให้เข้ากันอย่างเบามือหมุนชามผสมแบบนี้ได้นะคะจะทำให้ผสมเข้ากันได้ง่ายขึ้นเพื่อนๆอย่าลืมปาดข้างชามก้นโถขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะไม่ใช้เวลาผสมนานเกินไปค่ะเพราะจะทำให้ไข่ขาวของเราฝ่อลงพอเข้ากันดีแล้วเนื้อก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมอบกันต่อเลย
พลอยใช้ถาดนะคะขนาด9x9ค่ะ สูง2นิ้ว ปูกระดาษไขแบบนี้นะคะเฉพาะตรงก้นพิมพ์ค่ะ เราจะไม่ทาน้ำมันหรือเนยนะคะ แล้วก็เทเนื้อเค้กของเราได้เลย แล้วค่อยๆเกี่ยเนื้อเค้กนะคะให้เสมอกันค่ะ ให้เท่ากันทั้งถาดเลย ก่อนอบนะคะกระแทกพิมพ์ค่ะไล่ฟองอากาศสัก1 ครั้ง เข้าอบนะคะไฟ170องศาค่ะไฟบนล่างประมาณ30-35นาทีค่ะไฟและเวลาขึ้นอยู่กับเตาเพื่อนๆอีกครั้งนะคะพอสุกแล้วก็นำมาพักในตะแกรงให้เย็นได้เลยค่ะระหว่างรอเค้กให้เย็นสนิทนะคะเรามาตีวิปปิ้งครีมกันต่อค่ะวันนี้พลอยใช้วิปปิ้งครีมแบบนอนเดลี่นะคะทนร้อนแล้วก็มีความหวานในตัวอยู่แล้ววิปปิ้งครีมค่ะเย็นจัด200กรัมกลิ่นมะพร้าวน้ำหอมค่ะครึ่งช้อนชา พลอยใช้หัวตะกร้อนะคะตีให้ขึ้นฟูเลย ถ้าใช้วิปปิ้งครีมแบบเดรี่นะคะผสมน้ำตาลไอซิ่ง20กรัมค่ะพอตีไปเรื่อยๆวิปปิ้งครีมของเราก็จะขึ้นฟูแบบนี้เลยค่ะพอได้แบบนี้แล้วนะคะพลอยจะนำมาผสมกับสีม่วงค่ะค่อยๆผสมนะคะจนได้สีที่ต้องการเลยใช้สีเจลนะคะสีจะสดกว่าสีน้ำค่ะ วันนี้พลอยใช้กล่องนะคะ P39 ค่ะเค้กของพลอยเย็นสนิทแล้วนะคะสูตรนี้จะใส่ได้8ชิ้นพอดีพลอยจะใช้มีดนะคะค่อยๆสไลด์เค้กแบบนี้เลยทำไปเรื่อยๆเลยค่ะเค้กออกมาสวยแล้วก็นุ่มมากๆเลยเสร็จแล้วนะคะพลอยจะนำมาใส่ในกล่องแบบนี้ค่ะใส่ได้พอดีเลยค่ะพลอยจะใส่จนครบเลยนะคะทั้งหมด8ชิ้นจากนั้นนะคะพลอยจะมาทาน้ำเชื่อมค่ะ อีกหนึ่งเคล็ดลับเลยนะคะที่ทำให้เค้กของเรานุ่มแล้วก็ฉ่ำมากขึ้นอัตราส่วนนะคะน้ำเปล่า100ค่ะน้ำตาล100ต้มจนเดือดเลยเราจะทิ้งไว้ให้เย็นสนิทก่อนใช้นะคะถ้าใช้ไม่หมดเก็บในตู้เย็นได้ค่ะเรามาแต่งเค้กกันต่อเลยนะคะพลอยใช้หัวบีบ 6B ค่ะนำมาบีบวิปปิ้งครีมรอบๆกล่องแบบนี้เลยค่ะเราก็แต่งหน้าด้วยซอสมะพร้าวอ่อนที่เราทำไว้เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเค้กเผือกมะพร้าวอ่อนครีมสดค่ะขั้นตอนค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะคะแต่เค้กออกมาสวยมากๆทำง่ายแล้วก็ขายคล่องมากๆค่ะถ้าเพื่อนๆสไลด์เค้กเป็น2ชั้นก็จะสวยมากกว่านี้ค่ะเนื้อเค้กเผือกนุ่มๆนะคะเข้ากันดีกับครีมสดแล้วก็ซอสมะพร้าวค่ะบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่พลอยอยากให้เพื่อนๆลองทำกันค่ะฝากติดสวัสดีค่ะวันนี้พลอยจะชวนเพื่อนๆทำเมนูชิฟฟ่อนเผือกมะพร้าวอ่อนค่ะเนื้อเค้กนุ่มๆนะคะ หอมเผือกมากๆเลยสูตรนี้นะคะทำง่ายและก็อร่อยเหมือนเดิมค่ะไปเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่าค่ะพลอยใช้ไข่แดงนะคะเบอร์2ค่ะทั้งหมด4ฟองน้ำตาลทรายค่ะ40กรัมตีผสมนะคะจนน้ำตาลละลายเลยพอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะใส่น้ำมันรำข้าวค่ะ50กรัมกะทินะคะ40กรัมวันนี้พลอยใช้เป็นกะทิกล่องนะคะน้ำเปล่าค่ะ30กรัม แล้วก็กลิ่นวานิลานะคะ1ช้อนชาผงเผือกหอมค่ะ10กรัมผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะพลอยทิ้งพิกัดผงเผือกหอมให้นะคะยี่ห้อนี้ใช้ดีค่ะผสมง่ายนะคะแล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะพลอยจะใส่สีม่วงเพิ่มค่ะเพื่อความสวยงามเวลาอบนะคะขนมของเราก็จะสีสวยขึ้นให้เพื่อนๆใส่ทีละนิดนะคะ ถ้าอ่อนไปเราสามารถเพิ่มได้ แต่ถ้าใส่เข้มไปแล้วค่อนข้างที่จะแก้ยากค่ะ แล้วเราก็ผสมให้เข้ากันเลย สีที่ได้นะคะก็จะประมาณนี้เลยค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ใส่แป้งเค้กค่ะ100กรัมผงฟูค่ะ1ช้อนชาเกลือ1/4ช้อนชาร่อนทุกอย่างรวมกันได้เลยนะคะ จากนั้นก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยจนหมดเม็ดแป้งขั้นตอนนี้เราจะไม่ผสมนานนะคะเค้กของเราก็จะเหนียวแล้วก็จะไม่นุ่มค่ะพอเข้ากันดีแล้วนะคะเนื้อที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวเราจะพักส่วนนี้เอาไว้ก่อนนะคะไปตีไข่ขาวกันต่อค่ะพลอยใช้ไข่ขาว4ฟองนะคะเริ่มตีที่สปีดกลางก่อนค่ะจนเป็นฟองหยาบๆเหมือนฟองสบู่แบบนี้นะใส่ครีมอัลทาท่าลงไปค่ะครึ่งช้อนชาถ้าเพื่อนๆไม่มีนะคะใส่น้ำมะนาวได้แต่โครงสร้างไข่ขาวก็จะไม่ค่อยแข็งแรงค่ะพลอยแนะนำให้ซื้อนะคะราคาไม่แพงค่ะแล้วก็ใช้ได้นานพอเริ่มขึ้นฟองแบบนี้นะคะใส่น้ำตาล50กรัมค่ะเราจะแบ่งใส่2-3รอบแต่ละรอบนะคะระยะเวลาห่างกัน
นิดหน่อยค่ะพอที่น้ำตาลนะคะรอบแรกละลายหมดเราก็จะใส่รอบถัดไปค่ะพลอยแนะนำไม่ให้ตีสปีดสูงเลยนะคะตัวไข่ขาวขึ้นฟูเร็วก็จริงค่ะแต่โครงสร้างของเขาจะไม่แข็งแรงค่อยๆตีไปแบบนี้ค่ะพอฟองเริ่มแน่นแล้วนะคะปรับเป็นสปีดสูงเลยเราจะตีนะคะจนได้ยอดกลางๆแข็งกว่าปกตินิดหน่อยเพราะเดี๋ยวเราจะโรยหน้าด้วยเนื้อมะพร้าวค่ะถ้าตีไข่ขาวอ่อนไปตัวเค้กนะคะจะรับน้ำหนักของเนื้อมะพร้าวไม่ได้ตัวเนื้อมะพร้าวก็จะจมค่ะเราจะตีไปเรื่อยๆเลยนะคะจนได้ยอดแบบนี้เลยแบบนี้ถือว่าใช้ได้ค่ะเนื้อไข่ขาวนะคะเงาแล้วก็ฟองแน่นแบบนี้เค้กของเรานุ่มฟูแน่นอนค่ะพอได้แบบนี้แล้วนะคะนำไปผสมกับส่วนแรกได้เลยแบ่งใส่ 2-3 รอบค่ะผสมรอบแรกนะคะแค่พอให้เข้ากันประมาณนี้ไม่ต้องเข้ากันดีมากเดี๋ยวเราจะผสมรอบหลังยากค่ะเอาเท่านี้พอใส่รอบที่2ค่ะแล้วก็ใช้พายนะคะตะล่อมให้เข้ากันเลยมือใหม่พลอยแนะนำให้หมุนชามผสมแบบนี้นะคะจะผสมได้ง่ายขึ้นตะล่อมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะขั้นตอนนี้ต้องรวดเร็วแต่เบามือนะคะไม่งั้นไข่ขาวของเราก็จะฝ่อเค้กของเราก็จะไม่นุ่มฟูเท่าที่ควรค่ะปาดด้านข้างนะคะก้นชามผสมตะล่อมทุกอย่างให้เข้ากันเลยพอเข้ากันดีแล้วก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลยค่ะเนื้อจะไม่เหลวหรือข้นไปเดี๋ยวเราไปเตรียมอบกันต่อเลยวันนี้นะคะพลอยใช้พิมพ์ขนาด8x8ค่ะสูง2นิ้วปูกระดาษไขเฉพาะตรงที่ก้นพิมพ์แบบนี้นะคะไม่ทาเนยหรือน้ำมันนะเกลี่ยเนื้อเค้กให้เสมอกันทั้งถาดนะคะถ้าเพื่อนๆอยากให้เนื้อบางกว่านี้ให้ใช้ถาดขนาด9x9ค่ะเสร็จแล้วนะคะไล่ฟองอากาศหน่อยนึงเนื้อเค้กของเราจะได้ไม่มีรูเคาะถาดอีกสักครั้งค่ะแล้วก็โรยเนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปวันนี้พลอยใช้เนื้อมะพร้าวแบบชั้นครึ่งนะคะเป็นมะพร้าวสดค่ะให้ร้านนะคะควักเบ้ามาแล้วพลอยนำมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะโรยไปให้ทั่วเลยเนื้อมะพร้าวนะคะเพื่อนๆใส่ตามชอบได้เลยนะพลอยวอร์มเตาอบไว้แล้วนะคะอบไฟ170องศาค่ะไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลา 30-35 นาทีค่ะไฟและเวลาปรับตามเตาของเพื่อนๆอีกทีนะคะอบให้หน้าเข้มหน่อยนะคะเค้กของเราก็จะไม่แฉะพอสุกแล้วนะคะเคาะถาด1 ครั้งค่ะแล้วก็ใช้สปาตูล่าหรือมีดปลายแหลมนะคะแสะด้านข้างแบบนี้เลยเค้กของเราก็จะได้หลุดออกมาง่ายใช้ผ้าขาวบางมาลองนะคะเนื้อเค้กของเราน่าจะได้ไม่ลอกนะนำกระดาษไขออกค่ะแล้วก็พักเค้กให้เย็นสนิทเลยเสร็จแล้วนะคะนำมาหั่นค่ะพลอยหั่นชิ้นละ2 นิ้วนะคะได้ทั้งหมด16 ชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชิฟฟ่อนเผือกมะพร้าวอ่อนเป็นอีก1 เมนูนะคะที่ขายดีค่ะแล้วก็อร่อยมากๆเลยเนื้อชิฟฟ่อนนุ่มๆนะคะหอมเผือกแล้วก็กะทิมากๆเลยค่ะพลอยอยากให้เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะพลอยลงไฟล์คำนวณต้นทุนไว้ให้ในกลุ่มแล้วด้วยนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้พลอยจะชวนเพื่อนๆนะคะทำเมนูเค้กมอคค่าค่ะเป็นเค้กสปันนะคะเนื้อนุ่มๆหอมกาแฟเข้ากันดีกับบัตเตอร์ครีมค่ะทำง่ายแล้วก็รสชาติอร่อยเหมือนเดิมเราไปเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่าค่ะเริ่มต้นนะคะทำเค้กกันก่อนละลายผงกาแฟนะคะ10 กรัมค่ะกับน้ำร้อน10 กรัมพักให้เย็นสนิทเลยนะคะวันนี้พลอยใช้ไข่ไก่เบอร์2นะคะทั้งหมด4 ฟองค่ะน้ำตาลทรายค่ะ100 กรัมแล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะ1 ช้อนชานมข้นจืดค่ะ40 กรัมแล้วก็น้ำกาแฟค่ะที่เย็นสนิทแล้วนะคะ SP ค่ะ12 กรัมนำมาป้ายที่ตะกร้อแบบนี้เลยนะแล้วเราก็จะตีทุกอย่างให้เข้ากันค่ะตีที่สปีดสูงสุดเลยจับเวลานะคะประมาณ 5-8 นาทีค่ะพลอยแนะนำให้เพื่อนๆหา SP มาใช้นะคะช่วยให้ส่วนผสมค่ะตีเข้ากันได้ง่ายขึ้นและเค้กของเรานะก็จะนุ่มฟูค่ะ เราจะตีส่วนผสมไปเรื่อยๆเลยนะคะจนครบเวลาจะมีพักนะคะปาดอ่าวสัก1 รอบเนื้อก็จะข้นฟูและสีก็จะอ่อนลงค่ะพอเราตีครบเวลาแล้วนะคะเราก็จะได้เนื้อแบบนี้เลยค่ะใส่แป้งเค้กนะคะ90 กรัมผงโกโก้5 กรัมค่ะผงฟู1 ช้อนชาแล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะครึ่งช้อนชาร่อนทุกอย่างรวมกันได้เลยค่ะ
แล้วเรานะจะต้องใช้ตะกร้อค่ะวนแบบนี้นะก่อนที่จะเปิดเครื่องเพื่อไม่ให้แป้งฟุ้งกระจายค่ะตีสปีดกลางค่ะจับเวลานะ3-5นาทีพักเครื่องค่ะปาดอ่างสัก1-2ครั้งนะคะการทำสปันหัวใจของมันนะคะต้องปาดอ่างบ่อยๆส่วนผสมของเราก็คือจะเข้ากันดีขึ้นเค้กของเราก็จะไม่เป็นไตค่ะอบออกมาก็จะนุ่มฟูเลย พอครบเวลาแล้วนะคะปาดอ่างอีกสักครั้งค่ะเช็คนะคะส่วนผสมว่าเข้ากันดีหรือยังก่อนที่จะใส่น้ำมันลงไปค่ะ70กรัมเราจะค่อยๆนะคะเทน้ำมันลงไปเป็นสายแบบนี้นะไม่เทรวดเดียวนะคะหรือเพื่อนๆนะคะจะเปลี่ยนเป็นเนยละลายก็ได้เนยจะต้องอุ่นๆนะคะปริมาณเท่ากับน้ำมันเลยค่ะตีสปีดกลางนะคะอีก2นาที แล้วก็เหมือนเดิมค่ะปาดอ่างกันอีกสักครั้งค่ะเช็คส่วนผสมให้เข้ากันพยายามไม่ให้ส่วนผสมมันนอนก้นนะคะพอได้เนื้อแบบนี้แล้วนะคะตีสปีดต่ำค่ะเพื่อตัดฟองอากาศอีกสัก1 นาทีถ้าตีได้แบบนี้นะคะเนื้อเค้กอบออกมานุ่มแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมอบกันต่อเลย วันนี้นะคะพลอยใช้ถาดค่ะขนาด9x9ตัดกระดาษไขแบบนี้นะลองตรงก้นพิมพ์นะคะแล้วก็ด้านข้างเทเนื้อเค้กของเราลงไปได้เลยแล้วเรานะคะจะค่อยๆนะคะเกี่ยเนื้อเค้กให้เสมอกันทั้งถาดค่ะหาไม้นะคะมาวนไล่ฟองอากาศอีกสัก1 รอบเนื้อเค้กของเราก็จะได้ไม่มีฟองอากาศค่ะพลอยวอร์มเตาอบเอาไว้แล้วนะคะ นำเข้าอบนะคะไฟ160-170องศาค่ะประมาณ30-35นาทีไฟและเวลานะคะขึ้นอยู่กับเตาของเพื่อนๆอีกทีนะเช็คสุกด้วยการเอาไม้จิ้มดูค่ะถ้าไม่มีเค้กติดมาแสดงว่าสุกแล้วจากนั้นนะคะเอาออกมาพักในตะแกรงให้เย็นได้เลยดึงกระดาษไขออกแล้วก็พักให้เย็นสนิทเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะพักแล้วเค้กติดตะแกรงรอบหน้านะคะลองเพิ่มเวลาอบอีกหน่อยค่ะอบให้เค้กแห้งกว่านี้ก็จะไม่ติดตะแกรงแล้วค่ะจากนั้นเรามาทำบัตเตอร์ครีมกันต่อเลยใช้นมข้นจืดนะคะ20กรัมค่ะอุ่นให้ร้อนเลยนะใส่ผงกาแฟ5กรัมผงโกโก้5กรัมเกลือ1/8ช้อนชาค่ะละลายให้เข้ากันเลย แล้วก็ใส่กลิ่นวานิลา1ช้อนชาค่ะ แล้วก็พักส่วนนี้ให้เย็นสนิทเลยนะพลอยใช้เนยจืดนะคะ200กรัมค่ะเนยต้องเย็นนะคะข้อนี้สำคัญมากๆเลยแล้วก็ใช้หัวตีแบบใบไม้ค่ะตีสปีดสูงสุดเลยค่ะจนเนยขึ้นฟูแบบนี้เลยนะพอได้เนื้อแบบนี้แล้วใส่เนยขาวค่ะ50กรัมสูตรนี้เป็นสูตรบัตเตอร์ครีมทนร้อนนะคะถ้าไม่มีเนยขาวสามารถใช้เนยสดแทนได้ แต่การทนร้อนก็จะน้อยลงค่ะ จับเวลานะคะตี15-20นาทีจนเนยนะคะขึ้นฟูเป็น2-3เท่าจากตอนแรก ระหว่างนี้มีพักปาดโถนะคะสัก1 รอบเพื่อให้เนยนะคะเข้ากันดีได้มากขึ้น ระหว่างที่เราตีนะคะมันจะดูไม่ค่อยฟูเท่าไหร่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลไปนะคะตีต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะพอฟูได้ที่แล้วก็จะได้เนื้อแบบนี้เลยนะ พอเราได้เนื้อแบบนี้แล้วใส่นมข้นหวานลงไปเลยค่ะ280กรัมเทลงไปเป็นสายแบบนี้นะคะต่อด้วยน้ำกาแฟค่ะเทลงไปเรื่อยๆเลยจับเวลานะคะตีต่ออีก2นาทีค่ะพักเครื่องนะคะปาดส่วนผสมให้เข้ากันอีกสักรอบแล้วเราก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลย ตีสปีดต่ำค่ะสัก30วินาทีนะคะเพื่อตัดฟองอากาศเสร็จแล้วค่ะเราก็จะได้บัตเตอร์ครีมมัคค่าอร่อยๆแล้วเพื่อนๆสามารถปรับสัดส่วนของกาแฟแล้วก็ผงโกโก้ตามชอบได้เลยนะคะเราจะพักส่วนนี้เอาไว้ก่อนค่ะเค้กของเราเย็นสนิทแล้วค่ะพลอยจะสไลด์เค้กนะคะออกเป็น2 ชั้นแบบนี้เลยเพื่อนๆค่อยๆสไลด์เค้กนะคะระวังเนื้อเค้กขาด พอได้แบบนี้แล้วนะคะนำบัตเตอร์ครีมของเราค่ะมาบีบใส่ได้เลยบีบให้ทั่วๆเลยนะคะจากนั้นก็เกี่ยให้เสมอกันทั้งถาดเลยนำเค้กชั้นที่2มาวางค่ะบีบครีมให้ทั่วเลยแล้วเราก็เกี่ยให้เสมอเท่ากันเหมือนเดิมค่ะ
จากนั้นนะคะพลอยจะนำไปแช่เย็นค่ะให้เซตตัวอย่างน้อย1ชั่วโมงนะคะก่อนนำมาตัดเสิร์ฟเค้กของเราเซตตัวแล้วนะคะโรยผงโกโก้ด้านบนให้ทั่วๆเลยค่ะนอกจากเพิ่มความสวยงามแล้วยังทำให้รสชาติอร่อยขึ้นด้วยค่ะจากนั้นนะคะตัดขอบด้านข้างออกทั้ง4ด้านเลยใช้มีดลนไฟนะคะหรือชุบน้ำร้อนค่ะ แล้วก็เช็ดนะคะมีดให้แห้งสนิทค่อยๆตัดไปเรื่อยๆเลยนะคะสำคัญนะคะเพื่อนๆต้องเช็ดมีดทุกครั้งที่เราตัดเค้กนะเค้กของเราก็จะได้สวยค่ะสูตรนี้นะคะพลอยตัดได้ประมาณ8ชิ้นค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเค้กมอคค่าบอกเลยค่ะว่าสูตรนี้อร่อยมากๆแล้วก็บัตเตอร์ครีมนะคะไม่เลี่ยนเลยพลอยอยากให้เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะสวัสดีค่ะวันนี้พลอยจะชวนเพื่อนๆทำเมนูคัพเค้กเรนโบว์ค่ะสูตรนี้นะคะทำง่ายแล้วก็อร่อยเหมือนเดิมค่ะตัวเค้กนะคะสีสวยสดใสน่ารักมากๆเลยพลอยใช้ไข่ไก่เบอร์2นะคะ4ฟองค่ะน้ำตาลทรายค่ะ100กรัมนมสดค่ะ50กรัมกลิ่นวานิลาค่ะ1ช้อนชา SP นะคะ12กรัมค่ะนำมาป้ายที่หัวตะกร้อแบบนี้นะคะแล้วก็ตีทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะพลอยใช้สปีดสูงนะคะจับเวลาประมาณ 5-8 นาทีค่ะเราจะพักปาดอ่างนะคะประมาณ1รอบเราจะตีจนเนื้อนะคะขึ้นฟูและเป็นสีอ่อนลงค่ะได้เนื้อประมาณนี้พอได้แบบนี้แล้วนะคะใส่แป้งเค้กค่ะ100กรัมผงฟูค่ะครึ่งช้อนชาเกลือค่ะ1/8ช้อนชาร่อนทุกอย่างรวมกันได้เลยค่ะแล้วพลอยนะคะจะใช้ตะกร้อค่ะวนแบบนี้ก่อนนะก่อนที่จะเปิดเครื่องเพื่อไม่ให้แป้งฟุ้งกระจายค่ะแล้วพลอยก็จะตีสปีดกลางค่ะอีกประมาณ3-5 นาทีเราจะพักเครื่องนะคะปาดอ่าง1รอบหัวใจของการทำสปันเลยนะคะต้องปาดอ่างบ่อยๆค่ะจะช่วยให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีขึ้นเค้กของเราก็จะไม่เป็นไตค่ะอบออกมาก็จะเนื้อนุ่มฟูค่ะเราจะตีต่อไปอีกแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันค่ะ60กรัมค่อยๆเทลงไปเป็นสายแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นเนยละลายก็ได้นะคะเนยจะต้องอุ่นค่ะไม่ร้อนหรือเย็นเกินไปพอใส่ครบแล้วนะคะพลอยจะตีสปีดกลางอีกสัก2 นาทีค่ะแล้วก็ปาดอ่าง1 ครั้งพอได้เนื้อประมาณนี้แล้วนะคะพลอยจะตีสปีดต่ำค่ะเพื่อตัดฟองอากาศอีก1 นาทีเนื้อเค้กของเราก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมอบกันต่อวันนี้พลอยใช้ถ้วยคัพเค้กนะคะขนาด5เซนค่ะพลอยใส่เนื้อเค้กนะคะประมาณ3/4ของพิมพ์ค่ะใส่ไปเรื่อยๆจนครบเลยค่ะสูตรนี้นะคะได้ประมาณ14ถ้วยเสร็จแล้วนะคะเคาะไล่ฟองอากาศก่อนอบค่ะวันนี้เราอบไฟนะคะ170องศาค่ะประมาณ15-20 นาทีไฟและเวลานะคะปรับตามเตาของเพื่อนๆอีกครั้งค่ะอบเสร็จแล้วนะคะเอาออกมากระแทกถาดสัก1 ครั้งพอให้เนื้อเค้กอยู่ตัวค่ะเสร็จแล้วนะคะเราจะพักในตะแกรงให้เย็นได้เลยพลอยใช้นมข้นจืดนะคะ110กรัมค่ะน้ำตาลทรายค่ะ200กรัมเกลือค่ะ3 กรัมผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะแล้วเรานะคะจะต้มจนน้ำตาลละลายเลยพอเดือดแล้วนะคะจะได้แบบนี้ปิดไฟค่ะใส่กลิ่นวานิลาผสมให้เข้ากันเลยค่ะเราจะนำไปกรองนะคะแล้วก็ทิ้งส่วนนี้ให้เย็นสนิทเลยค่ะพลอยจะเรียกตัวนี้ว่าน้ำเชื่อมนะคะเรามาเริ่มตีบัตเตอร์ครีมกันเลยดีกว่าค่ะพลอยใช้เนยจืดนะคะ150กรัมค่ะเป็นเนยเย็นนะคะแต่นิ่มตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะและใช้เป็นหัวตีใบไม้ค่ะพลอยจะตีจนเนยขึ้นฟูเลยพอเนยขึ้นฟูประมาณนี้แล้วนะคะพลอยจะใส่เนยขาวลงไปค่ะ100กรัมถ้าเพื่อนๆอยากให้ทนร้อนมากขึ้นปรับสัดส่วนของเนยขาวได้นะคะถ้าใส่เนยสดเยอะการทนร้อนก็จะน้อยลงค่ะถ้าใส่เนยขาวเยอะก็จะทนร้อนมากขึ้นเนยขาวพลอยแนะนำให้เลือกแบบไม่มีไขมันทรานนะคะพลอยก็จะตีไปเรื่อยๆเลยนะคะจับเวลาค่ะ30-35 นาทีแนะนำให้ใช้เครื่องตีแบบตั้งโต๊ะนะคะเพราะมันตีค่อนข้างนานมากบัตเตอร์ครีมของเราจะได้เนียนสวยค่ะจะมีการพักนะคะปาดโถด้วยเพื่อให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีมากขึ้นมันจะมีเนยบางส่วนค่ะที่
ติดอยู่ตามข้างโถและหัวตีเราก็ปาดมาผสมกันได้เลยค่ะแล้วก็ตีต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะถ้าเราสังเกตดูนะคะเนยในโถมันจะดูไม่ค่อยฟูเท่าไหร่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะตีต่อไปเลยค่ะเราจะตีไปเรื่อยๆค่ะเนยก็จะขึ้นฟูค่ะ2-3 เท่าเลยสีเนยของเราอ่อนลงแล้วก็ขึ้นฟูแล้วประมาณนี้พลอยจะตีต่อจนครบเวลาเลยนะคะพอได้ที่แล้วพลอยจะเอาน้ำเชื่อมค่ะที่เราทำไว้ค่อยๆเทลงไปค่ะเป็นสายเทไปจนครบเลยนะคะพอหมดแล้วนะคะตีต่ออีกสัก2 นาทีค่ะแล้วก็พักปาดอ่างอีกสัก1 รอบพอได้แบบนี้แล้วนะคะพลอยจะตีสปีดต่ำค่ะเพื่อตัดฟองอากาศอีกสัก30 วินาทีค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับบัตเตอร์ครีมของเราวันนี้นะคะพลอยจะแบ่งบัตเตอร์ครีมออกมาผสมสีค่ะพลอยแนะนำเป็นสีเจลนะคะสีจะสดและสวยกว่าสีน้ำค่ะวันนี้พลอยใช้ทั้งหมด4 สีค่ะมีสีม่วงค่ะสีชมพูสีเหลืองแล้วก็สีฟ้าเพื่อนๆค่อยๆผสมสีทีละนิดนะคะถ้ามันอ่อนไปก็เพิ่มสีเจลเข้าไปค่ะพอได้ประมาณนี้แล้วนะคะพลอยจะใช้แรปค่ะมาปูที่โต๊ะแล้วค่อยๆนะคะบีบบัตเตอร์ครีมเป็นเส้นแบบนี้เลยเสร็จแล้วพลอยก็จะนำมาม้วนๆค่ะแล้วก็ตัดตรงปลาย1 ด้านแล้วเอามาใส่ถุงแบบนี้เลยค่ะวันนี้พลอยใช้หัวบีบ 1M นะคะนำมาบีบบนคัพเค้กของเราได้เลยค่ะค่อยๆบีบวนแบบนี้เลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบัตเตอร์ครีมแต่งหน้าเค้กพลอยอยากให้เพื่อนๆลองทำกันดูค่ะแล้วก็แวะมาอวดผลงานในเพจในกลุ่มกันบ้างนะคะพลอยฝากกดไลค์ค่ะกดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พลอยบ้างนะคะฝากติดตามเมนูใหม่ๆด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ